สวัสดีครับทุกคนวิลเลียมนะครับก็วิลเลียมก็เคยมาทะเลตรงนี้ค่อนข้างบ่อยนะครับแต่ว่ายังไม่เคยถ่ายตอนกลางวันหรือว่าถ่ายให้ดูชัดๆเลยนะครับก็จะบอกว่าทะเลที่นี่สวยมากเลยนะครับแล้ววันนี้นะครับวิลเลียมก็มากับแก สวัสดีค่ะ ใครครับ แอนเดรียเอง คนดูบอกลืมแล้วไม่ได้มาช่องนาน ก็หลังจากที่วันนั้นไปรับมาจากที่สนามบินนะครับก็ไม่ได้ถ่ายเป็นคลิปอะไรนะเพราะว่าตื่นเต้นแล้วก็คิดถึงมากแล้วก็ลืมถ่ายเลยทะเลข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็นั่นแหละก็เดี๋ยวจะถือโอกาสนี้ครับเปิดเป็นรายการพาฝรั่งเที่ยวเลยนะครับ ก็จะพาฝรั่งนะครับไปเที่ยวอเมริกากันนะครับแปลกไหมเฮ้ยหรือว่าเราพูดผิดวะ ใช่ที่นี่ก็จะแบบไม่มีขยะเลยอะ ไม่ชอบอ่ะเท้าหนังงูเขา คนก็น้อยครับดูสิยังไม่เคยลงน้ำที่นี่เลยน้ำโคตรเย็นนะทุกคน Run. คือตอนเราเดินมาคลื่นแรงมากเลยเด็กๆเรานี่เขาก็รอคลื่นมานะ A few moments later. ขึ้นไปแล้วครับเอาละครับไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับว้าวคลื่นยังไม่มาเลยเฮ้ย ตรงนี้ริมหาดเขาก็จะมีทางปั่นจักรยานนะครับแบบให้คนมาปั่นจักรยานได้สวยมาก แล้วก็มีที่ให้อาบน้ำฟรีด้วยมีห้องน้ำฟรีน้ำดื่มฟรีแบบดีอะที่ไทยคงแบบเสียตังค์อันนี้เขาก็บริการฟรี มันจะเปิดนะ ว้ายถัดมานะครับแถวนี้ก็จะเป็นแบบว่าร้านอาหารนะครับเป็นร้านอาหารที่อยู่บนท่าเรือนะครับก็จะมีแบบว่าเป็นบาร์มีร้านขายซีฟู้ดนะครับอันนี้เป็นร้านแฮมเบอร์เกอร์มีกุ้งถังมีอะไรอย่างเงี้ยราคาอยู่ประมาณสัก12เหรียญ15เหรียญอะไรอ่ะ อาหารก็จะเหมือนกันนะอย่างอันนี้ก็เป็นร้านอาหารจีนนะครับมีผัดหมี่มีข้าวผัดกุ้งทอดอะไรเงี้ยแหละอาหารที่นี่ก็ถูกนะ11เหรียญ12เหรียญก็ประมาณ360 บาทนี่อันนี้เราก็กำลังจะเดินไปร้านอาหารอีกฝั่งหนึ่งนะครับตรงนั้นจะเป็นพวกอาหารซีฟู้ดแบบเป็นๆก็จะมีพวกปูมี lobster มีหอยนางรมอะไรอย่างเงี้ยมีโดนัท โด มีไอ นัท ติมด้วย ตรงนี้ก็เป็นพวกร้านขายซีฟู้ดนะครับที่บอกก็ปูอันนี้เดนจินัสตก25เหรียญต่อปอนด์ก็โลละ1,500มี lobster นะครับแล้วก็มีแบบเป็นๆด้วยขายเป็นเซตอาหารรวมที่นี่30-40เหรียญถ้าซื้อเป็นตัวก็ตก2เหรียญ4เหรียญแล้วแต่ชนิดไป ข
ชอร์นี่เฮ้ยอันนี้ที่เราเจอเป็นเดลมีแต่หอยทั้งนั้นเลยนี่หอยแครงนะทุกคนหอยแครงที่นี่โล600 บาทอุ้ยหอยเม่นที่มันมีไข่หอยเม่นข้างในครับเนี่ยตัวมันจะเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็มีหนามแล้วก็มีปลาขายโอเคครับตอนนี้เราก็ได้สั่ง lobster มา1 ตัวนะครับ กินได้ปะ ก็อันนี้จานละ23 เหรียญนะครับก็มาแบบเซตอย่างเงี้ยรวมแวตก็25 เหรียญก็ประมาณ750 บาทก็ถูกมากเลยนะครับที่นี่เตรียมนี่มาด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ด ขาดไม่ได้นะครับอันนี้นี่นะเห็นเนื้อไหมเน้นvery good อันนี้ถ่ายอยู่อ่ะ กินกุ้งไม่อิ่มมากินกุ้งทอดต่อ คุยกับใคร คุยกับคนดู โอเคครับเพื่อนๆก็สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วสัปดาห์หน้านะครับก็ไปเจอกันที่ซานฟรานซิสโกเลยนะครับหรือว่าทางตอนใต้ของ LA นะครับโอเคฮะโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับ